EVZ Freestyle Thailand สวัสดีครับนะวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับกับ EVZ Freestyle Thailand นะครับวันนี้ก็มาตกปลาหมายคลอง 5อีกเช่นเดิมนะครับแต่วันนี้มาหมายใหม่นะครับวันนี้ก็เป็นหมายมาจากธัญญะนะครับจะก่อนจะถึงสนามกอล์ฟประมาณ300 เมตรนะครับมันมีร่มอยู่นิดนึงนะครับรถยนต์ก็พอเข้าได้นะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ 25 พฤศจิกายนนะครับ 2564 นะครับก็มาลองดูว่าหมายนี้จะมีตัวโตขึ้นไหมครับเห็นเขาบอกว่าหมายแถวนี้ตัวโตแต่กินห่างตัวนะครับก็เลยมาลองดูเช่นเดิมนะครับวันนี้ก็มา4คันนะครับเป็นหน้าดิน4คันกับชิงหลิวอีก1คันนะครับผมไม่รู้ว่าจะมีตัวให้ลุ้นหรือเปล่านะครับวันนี้ก็มาสายวันนี้ก็เป็นเวลา 9 โมงครึ่งแล้วนะครับก็เพิ่งจะลงเบ็ดไปครับสำหรับนาท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ EVZ Freestyle Thailand นะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับก็ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับ EVZ ที่เข้ามาชมอย่างดีเป็นเสมอมานะครับนาที่ทักทายกันนะครับครับผมวันนี้เหยื่อก็เป็นสูตรเดิมนะครับเป็นลำหมักกับยำโลกับกล้วยน้ำว้าสุกนะครับก็เป็นมะปิดก็ได้นะครับแล้วก็ใส่หัวอาหารปลาดุกนะครับใส่เป็นประจำนะครับก็มีตัวตลอดนะครับครับผมวันนี้ก็มาลุ้นตัวนะครับว่าเราจะมีแต้มกี่ตัวนะครับสำหรับสายๆวันนี้นะครับก็ไม่เคยลงเบ็ดสายสักทีนะครับปกติก็มาเช้าเป็นวันหยุดวันนี้ก็มาลองดูครับลุ้นกันถึงบ่าย 3นะครับครับผมติดตามกันครับว่าเราจะมีตัวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพาไปชมหมายครับครับผมหมายวันนี้ก็จะเป็นหมายที่เข้ามาครับก็รถยนต์เข้ามาได้นะครับก็คันหนึ่ง2 คันก็จะเป็นต้นน่าจะเป็นการหลงนะครับนี่ครับเบ็ดก็ลงประมาณนี้ครับจะมีร่มช่วงเช้านะครับแล้วผมก็เป็นนี่ครับบ้านหลังสีชมพูนี่ครับลุ้นครับว่าเราจะมีตัวหรือเปล่านะครับวันนี้ครับมาชมครับมัดไปทันนะครับนะมาแล้วครับนะปลานินแต้มที่2นะครับชิงหลิวนะครับก็รออยู่นานนะครับกว่าจะเข้านะครับลุ้นต่อไปครับมีแต้ม3แต้ม4ต่อไปครับ
มาแล้วนะครับวันนี้แต้มที่3ครับมาจนได้ครับ มาสายหน่อยแต่ก็มานะครับลุ้นกันต่อไปครับกินห่างหน่อยครับโอเคครับเป็นเวลาเที่ยงแล้วนะครับ ตอนนี้เราน่าจะมีแต้มต่อนะครับหลุดไปนะครับ
ครับกินไปหลุดนะครับวัดไม่ทันนะครับไม่ได้มองเบ็ดอยู่คนละทางเนี่ยก็เสียของการตีเบ็ดสองฝั่งนะครับสายตามันดูไม่ทั่วถึงนะครับครับผมรุ่นต่อไปครับครับนะแต้มที่4มาแล้วนะครับก็เงียบมากนะครับกำลังว่าจะย้ายหมายพอดีนะครับครับผมแต้มนี้เราย้ายหมายกันครับมันเงียบเกินไปครับครับผมแล้วไปหมายข้างหน้าครับไปรุ่นต่อไปครับมาแล้วนะครับลงเบ็ดเสร็จก็เอาเลยนะครับเหมือนแต้มที่5ของวันนี้ครับเพิ่งลงเบ็ดเสร็จก็ได้แต้มนะครับถือเป็นหมันครับโอเคครับรุ่นต่อไปครับผมแล้วนะตัวที่6มาแล้วนะครับกินอยู่ฝั่งนี้อย่างเดียวกันเดียวครับโอเคครับยังมีตัวครับตัวที่6แล้วนะครับเอาละครับนะแต้มที่10นะครับประเด็นนะครับไซส์สวยเลยนะครับโอเคครับไม่แห้วนะครับ
ครับผมปลาหมอนะครับแต้มที่11นะครับโอเคนะครับมีตัวครับ
นะครับแต้ม22นะครับปลาขยงข้างลายนะครับโอเคนะครับเก็บเป็ดแล้วนะครับครับนะตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงเย็นนะครับก็เก็บเป็ดแล้วนะครับเดี๋ยวเก็บเป็ดเสร็จครับแล้วมาดูกันต่อครับครับผมนะตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมง 15 นาทีนะครับ4 โมงเย็นนะครับก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับก็เก็บเบ็ดเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ได้ไป12 แต้มนะครับย้ายหมายมาหมายที่2ก็ได้ตัวมาหน่อยนึงโอเคครับวันนี้ก็ถือว่าไม่แห้วนะครับย้ายมาก็มีตัวกินอยู่วันนี้ก็เงียบหน่อยแต่ก็มีตัวครับได้อยู่12 ตัวอยู่โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูผลงานนะครับว่าวันนี้ได้ไปกี่ตัวยังไงโอเคครับครับผมพามาชมผลงานนะครับวันนี้ได้ไป12 แต้มนะครับก็ปลานิลนะครับนี่ครับโอเคนะครับก็ได้ไซส์โบ้ไปตัวหนึ่งนะครับไซส์ใหญ่นี่ครับไซส์ปลาได้อยู่นะครับวันนี้ไม่แห้วนะครับได้ไซส์ใหญ่อยู่โอเคครับวันนี้ก็ไปผลงานแค่นี้นะครับครับผมโอเคนะครับตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับก็ถ้าชื่นชอบคลิปตกปลาของ EBC Free Style Thailand ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดติดตามให้กับ EBC Free Style Thailand ด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับก็ทำคลิปตกปลามาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็ปลานิลเป็นส่วนใหญ่นะครับมาตกหมายปลานิลคลอง5นะครับเป็นหลักเลยครับตอนนี้ใกล้บ้านด้วยนะครับปลาคลอง5นี่เป็นคลองที่น้ำไหลนะครับน้ำไม่เน่านะครับน้ำสะอาดดีอยู่นะครับก็เลยมีคนตกมาเยอะครับก็มาตามเขาครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็จากลากันเพียงแค่นี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับโอเคครับสวัสดีครับ